ดีวันนี้ก็ช่วงนี้มันเป็นพายุเข้านะครับปลายฝนต้นหนาวด้วยเปล่าไม่รู้นะพายุหำหอยหงอยเหงาอะไรก็สักอย่างผมไม่เข้าใจนะครับก็เขาตั้งชื่อมาได้เท่มากเลยก็ไม่ได้ออกไปวิ่งออกกำลังกายเลยในช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ก็เลยออกจะมาเบิร์นสักนิดหนึ่งออกกำลังกายเพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกายนี่อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเต้น Body Combat จะเรียกว่าเต้นดีไหมมันเป็นเหมือนแบบการออกกำลังกายแบบศิลปะการต่อสู้ประกอบจังหวะนะครับนี่ก็ใกล้จบแล้วฮะเหลืออีกนิดหน่อยเดี๋ยวแวะกินน้ำแป๊บตอนนี้ก็เหลืออีก2ท่าเหลืออีก2เพลงนะครับจะครบ40 นาทีแล้วเย้แล้วก็ครบแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายของเราวันนี้45 นาทีนะครับก็เหงื่อเต็มตัวเลยแต่รู้สึกว่ามันรู้สึกสดชื่นดีเหมือนกันนะฮะใครที่ยังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับวันนี้ก็ออกกำลังกายกันนะครับอาจจะกระโดดตบหรือทำอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับมันก็จะทำให้อะดรีนาลีนหลั่งนะครับทำให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่นเหมือนผมตอนนี้สดชื่นมากเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้เหงื่อมันหายแห้งนิดนึงแล้วก็จะไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวออกไปธุระข้างนอกต่อเดี๋ยวเราจะมาเอาเหนียงตรงนี้ออกกันโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีบาย